สีตาน้อยส่งยิ้มให้คอยสวยแม่ระวังให้แน่ผู้บ่าวเจ้าสิดูบ่จืดคอยก็นั่งเล่นดนตรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลื่อนไปกับเธอแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นขอใครดีละเด้อสุดท้ายแฟนของเธอไม่เจอในสิ่งเดิมคอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอสาวเจ้ามาก่อนบรรยากาศดีและออกมาช้อนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเดินมามาช้อนเกือบที่นอนรักเราออกมาชิดเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลนอนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยเอาไว้ตัวฉันตั้งใจมาสิว่าเราเดียวเกือบถึงสายเดียวไปละเสียวสันหลังจะมันเป็นตาสังละแช่โน้โน้หลักยังมีเจ้าเศร้าสาอย่าไปเห็นกับคนอื่นนี่ก็แข่งสุดท้ายกันช่วงนี้ว่าไงเอาไว้เราส่งเสียงมาเจอสาวเจ้ามาก่อนบรรยากาศดีและออกมาถอนยาวว่าเอาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเดินไว้ดีและออกมาถอนเกือบที่นอนรักเราออกมาชิมเมาเกือบที่เข้ารถมานอนผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้เมาจับได้ใครเอาไว้ตัวนั้นตั้งใจว่าสิเมาเราเพียวเกือบถึงใจเดียวไปเสียวสังหลังฉันเป็นตาสังละแช่โน้โน้หลักเลยเจ้าเศร้าสาอะไรเนี่ยแค่ออกมาซ้อนเกือบนอนรักเราออกมาชิมเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยเอาไว้ตัวฉันตั้งใจมาสิมาว่าเราเพียวเกือบถึงใจเดียวคอยละเสียวสันหลังฉันเป็นตาสังเกตโดนหนักอย่างนี้เจ้าเศร้าสาอย่าไปเห็นกับคนอื่นเป็นนี่นะทุกท่านที่ยังไม่ลืมแฟนเก่าด้วยแล้วกันนะครับผมอุปกรณ์เป็นที่มีชื่อว่าฮักเจ้าแห้งนะครับผมใครร้องเพลงนี้ได้ตะโกนขึ้นมาดังๆเด้อช่วงแถมพิเศษส่งท้ายครับกับทีมงานครับฝากไว้ด้วยกันนะมาดูที่เอาละมาดูที่เป็นมาจะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนหน้าก็จนคนบวกท้อไม่ตัวหลังมาเดินเดียวไหนลงฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไปแต่บ้านหัวใจยังยึดติดกับปากคนน้ำสดจำเก่าๆโลดจนไอ้สับสนคิดแต่น้ำคนเดียวที่บัดนี้เขาเริ่มแบบไม่เอาใจไม่ก็จึงละเสือคือทั้งโลกแต่หอมยิ่งกว่าคนเราเมาทั้งเก่าซ้ายคน
คนเราขาวจากกับสายฝนพลันอยู่ใจแอบหอนคิดทอดพวกนั้นเขาไม่กินเหล้าไม่คิดทอดความกันสุขในใจจะทอดถึงว่าซ้อแต่ท้อเศร้าคนใจร้ายที่ขอทำแต่ร้ายเขาปล่อยเขามองอยู่บางตายอยู่เกือบปีแล้วคนที่ลาคนที่จากลาที่ลอยผ่านมันพาเจ้าไปจากลาไม่ต้องบอกท่านสวดมนต์อยากบอกท่านแต่สามวันลูกสมองทุกวันอีกหนึ่งรอบคือเราบ้านไม่คิดหอดความเก่าสู้ในใจเจ้าว่าคือว่าเศร้าหักเขาเศร้าคนใจร้ายที่ขอทำในร้ายเขาปล่อยเขาเราอยู่ปากตายอยู่เกือบปีแล้วลาคนที่จากลาที่ลาแพ้มันพาเจ้าไปจากลาต้องบอกทำในสุรพรอยากบอกทำในสามลงสมบูรณ์ทุกบ้านว่าเจ้าไม่ยอมมาพ่อหัวไอ้ควายเมื่อคนตายมายืนเพื่อไปวิ่งยิ่งไม่ยอมรับความว่าต้องเก่งว่าต้องใจว่าต้องสมัยไอ้ชิบหายว่าจะฆ่าชีพมาเลยเพราะสุดท้ายตัวตายเป็นไม่ต้องลงโลกไม่รู้ว่าใหญ่กว่ารู้สายตารู้หูฟังใจยังแมวเมื่อมันสู้ไม่ได้มีมันฆ่ากันกระบาดไม่ได้พวกทางบ้าบุรุษสุดยอดมาตายกินกันเลยมันเป็นนักสู้ดูของเจ้าปลาวิวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งใส่ดีในจังหวะนั้นเป็นงานชอบทำว่าซ้ำไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องทนว่าใครของจริงก็เพื่อความดีเกและผู้หญิงทุกคนต้องเรียกว่าสิ่งใหญ่แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่าพ่อแม่อย่าไว้กับผมชูนะกูไม่ได้มันเป็นนักสู้มันถึงกูได้เมื่อแต่ตีเล่เขียวเป็นแค่นักสู้มันแพ้แต่ว่าเพื่อนมันเยอะเกินดูไอ้เขียวยังน่าสะใจบนร่างกายที่ไร้วิญญาณผู้ไม่ได้แต่ไม่นานต้องตายในดวงกับที่ร้อนแรงและเพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิงทุกคนต้องเรียกว่าสิ่งใหญ่แล้วใครต้องเจ็บใจไม่มากกว่าพ่อแม่ขอบคุณมากนะเรื่องนักสู้ขอเป็นเพียงแต่ไม่ได้รู้วันผ่านเรื่องนักสู้แม่ไม่ได้